เชื่อว่าเราหลายๆคนคงตื่นเต้นไม่น้อยเวลาที่เห็นรถยนต์ที่สามารถขับเคลื่อนอัตโนมัติได้บนถนนจริงเราก็ไม่พลาดที่จะยกมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้แต่รู้หรือไม่การถ่ายวิดีโอของรถยนต์ประเภทนี้เนี่ยอาจทำให้กล้องโทรศัพท์ของคุณพังได้โดยไม่รู้ตัวแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังโดยช่วงนี้เองเราจะเห็นผู้ใช้จำนวนไม่น้อยเลยที่แชร์ประสบการณ์ว่ากล้องมือถือโฟกัสไม่ติดหรือถึงขั้นใช้งานไม่ได้มีจุดเบิร์นเกิดขึ้นโดยเฉพาะกล้องโทรศัพท์หลังจากที่ถ่ายวิดีโอของรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติในบางรุ่นโดยเฉพาะการส่องกล้องไปที่บริเวณหน้ารถซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดที่รวมระบบเซ็นเซอร์ต่างๆของรถเอาไว้งั้นเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่ารถยนต์ที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติทำงานยังไงโดยเจ้า Autonomous Car จะใช้เซ็นเซอร์หลายชนิดในการทำงานร่วมกันเพื่อให้รถสามารถมองเห็นและตัดสินใจได้เองโดยไม่ต้องมีคนขับซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้หลักๆก็ได้แก่กล้องใช้ตรวจจับสภาพแวดล้อมรอบตัวเรดาร์ตรวจจับวัตถุด้วยคลื่นวิทยุซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศแย่ๆระยะการมองเห็นไม่ดีไลดาร์คือการยิงเลเซอร์อินฟราเรดออกไปรอบตัวเพื่อตรวจจับระยะห่างของวัตถุอย่างแม่นยำและสร้างแผนที่3มิติขึ้นมาและ AI หรือหน่วยประมวลผลใช้ในการคิดวิเคราะห์และควบคุมแทนคนขับรถในส่วนของกล้องมือถือจะประกอบไปด้วยเลนส์กล้องที่เป็นกระจกซ้อนกันหลายชั้นทำหน้าที่รวมแสงให้พอดีกับตัวเซ็นเซอร์รับภาพในบางครั้งอาจจะมาพร้อมกับระบบกันสั่นซึ่งระบบกันสั่นก็จะใช้แม่เหล็กและเซ็นเซอร์ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวเพื่อให้ภาพนิ่งแม้กระทั่งมือเราสั่นแต่เซ็นเซอร์รับภาพนั้นไวต่อแสงมากโดยเฉพาะแสงเลเซอร์แสงอินฟราเรดหรือตัวระบบกันสั่นก็ไวต่อสนามแม่เหล็กแรงๆที่อาจรบกวนการทำงานได้ดังนั้นเท่าที่ฟังมาทุกคนก็คงจะเห็นความเชื่อมโยงบางจุดถึงสาเหตุการเสียของกล้องแล้วซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้กล้องเสียก็คือกล้องมือถือได้รับแสงอินฟราเรดความเข้มข้นสูงจากไลดาร์เข้ามาในระยะใกล้โดยตรงโดยแสงอินฟราเรดนั้นจะทะลุผ่านเลนส์ไปทำลายหรือรบกวนเซ็นเซอร์ภายในได้บางครั้งอาจจะแค่โฟกัสลวนแต่บางครั้งถึงขั้นทำให้เซ็นเซอร์กล้องเสียหายจนต้องเปลี่ยนกล้องกันทั้งโมดูลเลยทีเดียวซึ่งหากคุณเป็นสายคอนเสิร์ตแล้วก็อาจจะมีประสบการณ์โดนเลเซอร์ฉายแสงเข้ากล้องระหว่างการแสดงทำให้กล้องมีจุดสีชมพูเป็นเดดพิกเซลถึงต้องเปลี่ยนโมดูลกล้องราคาแพงๆกันซึ่งแสงดังกล่าวก็เป็นเลเซอร์ความเข้มข้นสูงเช่นเดียวกับที่ไลดาร์เซ็นเซอร์ปล่อยออกมานั่นเองทีนี้คำถามก็คือทำไมแสงอินฟราเรดถึงทำลายเซ็นเซอร์กล้องเราได้ซึ่งก็ต้องมาดูกันก่อนว่าเซ็นเซอร์กล้องเนี่ยทำงานยังไงโดยตัวเซ็นเซอร์กล้องนี้เองแหละเป็นส่วนที่เปราะบางของกล้องทุกชนิดเลยมันจะทำงานโดยการรับภาพเข้ามาซึ่งแต่ละภาพนั้นจะประกอบไปด้วยพิกเซลหลายล้านพิกเซลภาพที่รับเข้ามาจะมีสีโดยแยกออกเป็นสีของแสงหลักๆ3สี R G และ B เมื่อรับภาพเข้ามาแล้วก็คือแสงหลายๆเส้นที่ยิงเข้ามาที่ตัวเซ็นเซอร์แล้วในแต่ละพิกเซลนั้นก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่1ตัวแต่ละตัวจะถูกแยกออกมาเป็นพิกเซลละ3สีซึ่งก็จะมีการใส่ฟิลเตอร์สีเพื่อทำให้แสงสีนั้นๆผ่านเข้าสู่เซ็นเซอร์ได้แต่เพียงสีเดียวโดยเซ็นเซอร์หลักๆของกล้องจะมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบซึ่งก็คือ CMOS และ CCD CMOS Complementary Metal Oxide Semiconductor เป็นเซ็นเซอร์ที่มีลักษณะการทำงานแบบที่แต่ละพิกเซลจะมีวงจรย่อยๆเปลี่ยนค่าแสงที่รับเข้ามาเป็นสัญญาณดิจิตอลในทันทีโดยไม่ต้องส่งไปแปลงที่อื่นแล้ว CCD Charge Couple Device เป็นเซ็นเซอร์ที่ทำงานโดยแต่ละพิกเซลจะทำหน้าที่รับแสงและเปลี่ยนค่าแสงนั้นเป็นสัญญาณแอนาล็อกแล้วค่อยส่งเข้าสู่วงจรที่แปลงค่าแอนาล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอลอีกทีสมมุติว่าภาพที่เรากำลังจะถ่ายนั้นเป็นภาพสีส้มซึ่งเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าในแต่ละพิกเซลจะมีแสงที่ยิงเข้ามานั้นเป็นสีส้มก็คือแสงสีแดงบวกแสงสีเขียวปลายโดยแสงสีส้มนี้เองเมื่อส่งเข้ามาผ่านเลนส์แล้วจะถูกฟิลเตอร์สีอื่นๆกรองออกไปยกเว้นฟิลเตอร์สีแดงและฟิลเตอร์สีเขียวซึ่งจะทำให้แสงสีแดงผ่านเข้าไปในเซ็นเซอร์สีแดงได้อย่างเต็มที่และเจ้าตัวเซ็นเซอร์นี้เองเนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายกับโซลาร์เซลล์นั่นก็คือยิ่งมีความเข้มแสงมากก็จะยิ่งสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้มากและเมื่อกระแสไฟฟ้าผลิตออกมาได้มากจากพิกเซลนั้นๆโทรศัพท์หรือหน่วยประมวลผลก็จะประมวลว่าเซ็นเซอร์นั้นเป็นเซ็นเซอร์สีอะไรและมีความสว่างของสีนั้นเท่าไหร่เช่นเซ็นเซอร์สีแดงมีกระแสไฟฟ้าสูงแสดงว่ามีสีแดงที่สว่างเซ็นเซอร์สีเขียวมีกระแสไฟฟ้าต่ำแสดงว่าเป็นสีเขียวที่ออกโทนมืดและเซ็นเซอร์สีน้ำเงินไม่มีกระแสไฟฟ้าเลยนั่นก็คือไม่มีสีน้ำเงินอยู่ในพิกเซลนี้เลยทำให้แสงที่ประมวลออกมาในพิกเซลนี้ก็คือสีส้มแต่อินฟราเรดไลท์เป็นแสงที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นนี่แล้วทำไมกล้องถึงมองเห็นนั่นก็เพราะว่าเซ็นเซอร์กล้องสามารถมองเห็นคลื่นความถี่ของแสงได้มากกว่าที่ตามนุษย์มองเห็นเราจึงสามารถเห็นแสงพวก invisible light ผ่านกล้องมือถือได้
แต่หลายครั้งกล้องพวกนี้เองก็มีการใส่ IR filter เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับเลนส์ในขณะเดียวกันไรด้านั้นจะสร้างภาพเสมือน3มิติขึ้นมาจากการยิงแสงอินฟราเรดความเข้มข้นสูงออกไปจากอิมิเตอร์ให้สะท้อนกลับเข้ามาที่รีเซิเวอร์เพื่อคำนวณเวลาการเดินทางของแสงที่ยิงออกไปโดยจะประมวลผลเป็นความลึกตื้นของวัตถุที่อยู่ตรงหน้าและยิ่งอินฟราเรดมีความเข้มข้นสูงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งสามารถตรวจจับระยะได้ไกลและแม่นยำขึ้นเนื่องจากการสูญเสียของแสงระหว่างทางนั้นน้อยโดยรถสมัยใหม่หลายยี่ห้อก็จะมีการใช้ไรด้าสแกนเนอร์ที่จำเป็นต้องใช้แสงอินฟราเรดความเข้มข้นสูงเพื่อความแม่นยำในการขับขี่อัตโนมัติแต่เจ้าอินฟราเรดนี้เองเนี่ยมีความถี่ของแสงที่สูงมากและความเข้มข้นสูงจนเซนเซอร์ของโทรศัพท์ที่รับแสงนี้เข้าไปเนี่ยผลิตไฟฟ้าออกมามากจนเกินไปจนเกิดการชำรุดหรือการรวมแสงที่เกิดขึ้นทำให้เกิดอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั่นก็คือมีความร้อนความเข้มข้นสูงที่ลงมาในจุดเล็กๆทำให้เซ็นเซอร์เหล่านั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นและเกิดการไหม้ในที่สุดและโทรศัพท์เองก็ไม่สามารถประมวลผลเม็ดพิกเซลเหล่านั้นได้จนเกิดเป็นเดดพิกเซลซึ่งหลักการทำงานมันก็จะคล้ายๆกับการที่เราส่องแว่นขยายกับแสงแดดและจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรเอากล้องมือถือไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ในเวลานานๆด้วยเช่นกันหลายคนก็อาจจะสงสัยต่อว่าแล้วทำไมโทรศัพท์หลายรุ่นอย่างเช่น iPhone ที่มีไรด้าเซนเซอร์ทำไมเอากล้องของโทรศัพท์เครื่องอื่นไปถ่ายแล้วกล้องไม่เห็นเสียเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าไรด้าเซนเซอร์ที่ติดมาใน iPhone หรือมือถือบางรุ่นเป็นโมดูลไรด้าขนาดเล็กมีระยะการตรวจจับที่ไม่ได้ไกลมากจึงไม่ได้มีการปล่อยอินฟราเรดความเข้มข้นสูงออกมาและมีความปลอดภัยที่จะถ่ายโมดูลไรด้าที่อยู่บนมือถือเหล่านั้นด้วยกล้องจากมือถือเครื่องอื่นซึ่งหลายคนก็สามารถสงสัยต่อได้ว่าแล้วทำไมอินฟราเรดถึงเป็นสีม่วงเวลามองเห็นในวิดีโอนั่นก็เพราะว่าแสงอินฟราเรดเป็นแสง invisible light แต่ฟิลเตอร์สีที่อยู่ในเซ็นเซอร์กล้องถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ visible light ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่าเซ็นเซอร์รับแสงผิดพลาดอย่างเช่นกราฟนี้จะทำให้เราเห็นว่าฟิลเตอร์สีน้ำเงินสามารถปล่อยให้แสงที่มีความยาวคลื่นช่วง800นาโนเมตรสามารถผ่านได้จริงๆก็มีฟิลเตอร์สีเขียวด้วยแหละแต่ว่าอัตราส่วนมันค่อนข้างจะน้อยกว่าเพื่อนเขาหน่อยซึ่งช่วงความยาวคลื่นนี้เองเนี่ยเป็นช่วงความยาวคลื่นของแสงอินฟราเรดจึงทำให้เซ็นเซอร์สีแดงและเซ็นเซอร์สีน้ำเงินสามารถรับภาพในช่วงอินฟราเรดได้และโทรศัพท์ก็ประมวลผลสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันออกมาเป็นสีออกม่วงๆได้เช่นกันโดยเราสามารถมีวิธีป้องกันง่ายๆดังนี้เลยเช่น 1. อย่าเข้าไปใกล้บริเวณหน้ารถระยะไม่เกิน1เมตรโดยหลีกเลี่ยงการถ่ายวิดีโอโดยตรงจากเซ็นเซอร์ไรด้าเป็นระยะเวลานาน 2. เช็คคำแนะนำจากผู้ผลิตรถเช่นบางแบรนด์อย่าง Volvo ก็ได้มีการแจ้งเอาไว้ในคู่มือแล้วว่าอย่าใช้กล้องถ่ายบริเวณเซ็นเซอร์ระยะใกล้ๆแม้กระทั่งในเวลาถ่ายในโชว์รูมหรือสนามทดลองขับซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเซ็นเซอร์เหล่านั้นถูกใช้งานอยู่หรือเปล่าทางที่ดีก็คือหลีกเลี่ยงการถ่ายบริเวณหน้ารถที่มีโมดูลเซ็นเซอร์จะดีที่สุดจะเห็นเลยว่าแม้เทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติจะดูล้ำสมัยมากดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรต่อมนุษย์โดยตรงแต่มันก็อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนซึ่งอาจจะทำให้กล้องมือถือของเราพังโดยไม่รู้ตัวเลยเพียงแค่การถ่ายวิดีโอหน้ารถดังนั้นการใช้เทคโนโลยีเราจำเป็นต้องรู้เท่าทันและระมัดระวังกันให้มากขึ้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็เป็นคำเตือนสำหรับใครหลายๆคนที่ไม่อยากเสียเงินซ่อมโมดูลกล้องราคาแพงๆก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ใครที่อยากจะรู้เกร็ดความรู้ทางวิศวกรรมก็อย่าลืมพบกันในคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ